พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ถูกปล้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา งานปล้นเนี่ยเราชอบเนาะใช่เราชอบแล้วเราคิดว่ามันควรจะมีเรื่องราวเนี่ยอยู่ในเพลย์ลิสต์ของการปล้นระดับโลกของช่องสาย Money Monster ค่ะสายก็เลยจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเริ่มจากนี่ก่อนเลยนะทุกคนคิดว่าการที่จะปล้นพิพิธภัณฑ์อย่างลูฟร์ซึ่งเป็นระดับโลกมันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในรายงานของนักสืบนะคะเขาบอกมาเลยค่ะว่าจะต้องใช้คน4คนใส่หน้ากากมานะอุปกรณ์เจียนกระจก1 อันหน้าตาแบบนี้รถบรรทุกอันนี้ใหญ่หน่อยขอแบบมีบันไดจะได้เอาไว้ไปพาดกับหน้าต่างตรงมุมตึกของลูฟร์สกูตเตอร์2 คันใช้ในการหลบหนีค่ะแล้วขอให้มีเวลาสัก7 นาทีเพื่อที่จะได้ปล้นและหลบหนีออกไปได้เลยมันฟังดูมินิมอลมากมันฟังดูแบบเฮ้ยแค่นี้เองเหรอที่แบบคนร้าย4 คนจะใช้ในการปล้นแลนด์มาร์คระดับโลกแบบพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้อะเกือบใช่แต่ไม่ทั้งหมดเอาจริงๆนะมันยังขาดอุปกรณ์ที่สำคัญอีก1 อย่างซึ่งคนร้ายพกไปด้วยค่ะอุปกรณ์อีกชิ้นที่สำคัญสุดๆที่คนร้ายพกไปด้วยนั่นก็คือเรื่องที่ทรายจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ชิ้นนั้นคือแผนการปล้นที่คำนวณมาอย่างดีแล้วค่ะแต่แผนปล้นระดับโลกเนี่ยถึงทรายจะชอบแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางนะคะทางทรายก็คือเน้นวางแผนหาเงินเนี่ยแหละค่ะโอดูค่ะคือตัวช่วยที่ทรายอยากจะแนะนำวันนี้เพราะว่ามันจะสามารถช่วยเราบริหารจัดการธุรกิจได้แบบครบวงจรเลยนะคะตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านไม่มีสะดุดเลยคือจัดการให้เราตั้งแต่สต็อกยันการขายการออกเอกสารอะไรเสร็จสับเลยและที่ทรายอยากจะเน้นเลยนะคะก็คือ3 จุดนี้เลยนะคะทรายเลิฟมากค่ะข้อ1คือตั้งร้านค้าออนไลน์ง่ายสุดๆค่ะคุณเข้าไปตั้งค่ารายการสินค้าหลังบ้านปุ๊บโอดูตั้งค่าสินค้าอัตโนมัติปั๊บคุณได้ร้าน e-shop ออนไลน์เลยง่ายแค่นี้ข้อ2คือจัดการออเดอร์ฉับไวตัดสต็อกแบบเรียลไทม์เนี่ยพอขายได้ปุ๊บนะมันจะแจ้งเตือนการจัดส่งมาเลยในแอปแล้วก็ตัดสต็อกให้ด้วยแถมออกใบยืนยันคำสั่งซื้อให้ด้วยสะดวกเวอร์และข้อ3นี่สำคัญมากๆสำหรับธุรกิจคือการคาดการณ์แบบแม่นยำทำให้ของเราเนี่ยไม่มีขาดเพราะโอดูเขาจะรู้นะว่าเราขายสินค้าตัวไหนดีแล้วเขาจะคาดการณ์มาให้เลยว่าเนี่ยตัวนี้นะมันน่าจะหมดประมาณเมื่อไหร่ทำให้เราสามารถที่จะไปซื้อสต็อกมารอเลยไม่ต้องรอให้ของหมดตราบเท่าที่คนอยากได้ของเราต้องมีของขายการขายของการหาเงินมันต้องเชิงรุกดิใช่ปะและอีกอย่างนะอันนี้ก็คือเลิฟมากเหมือนกันเพราะว่าโอดูทำให้ทรายไม่ต้องปริ้นเอกสารแล้วที่จะต้องคอยแบบส่งอีเมลอัปเดตกันแต่ละแผนกมันวุ่นวายเพราะว่าโอดูเขาออกเอกสารมาให้หมดแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูรายงานอัปเดตกันได้เลยทั้งจำนวนสินค้าในสต็อกตำแหน่งการจัดเก็บแล้วก็ประวัติการขนย้ายสินค้าด้วยคือข้อมูลครบซึ่งทรายบอกเลยนะคะว่าความสำเร็จมันคือแผนที่ดีบวกอุปกรณ์ที่เหมาะสมนั่นก็คือการมีโอดูเป็นระบบหลังบ้านค่ะถ้าสนใจแล้วทำยังไงใช่ปะโอดูเขามีให้ทดลองใช้ฟรี15 วันนะคะก็ไปทดลองใช้เลยแล้วก็ไปบอกทีมงานของเราว่าฝึกใช้โอดูและถ้าอยากให้ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดดก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของโอดูได้เลยนะโอกาสมาแล้วคว้าไว้มาก่อนที่ทรายจะเล่าเรื่องการปล้นระดับโลกที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆให้ฟังนะคะมันจะต้องเริ่มจากสูตรการเล่าเรื่องหนังแอคชั่นแบบในนิยายกันก่อนคืออธิบายฉากกันก่อนค่ะว่าฉากเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็มาดูอันนี้นะคะอันนี้คือภาพของลูฟร์จาก Google Earth นะคะก็จะเห็นว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มันก็คือพื้นที่ขนาดประมาณ10 สนามฟุตบอลถ้าเกิดว่าใครเคยไปน่าจะจำพีระมิดกระจกอันนี้ได้ซึ่งพีระมิดกระจกอันนี้ตรงฐานข้างล่างเนี่ยมันคือทางเข้าหลักค่ะแล้วมันก็ยังมีทางเข้าอื่นๆอีกตรงนี้แต่แน่นอนว่าโจรไม่ได้เข้าทางเข้าค่ะโจรมาเข้าตรงมุมตึกตรงหน้าต่างตรงนี้และเวลาปกตินะคือ 9 นาฬิกาตรงพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ก็จะเปิดทำการค่ะนักท่องเที่ยวคือต่อแถวยาวเลยพอ 9 โมงเปิดประตูปุ๊บทุกคนเข้าไปพร้อมมือถือพร้อมที่จะแบบเซลฟี่หรือว่าถ่ายภาพโมนาลิซาก่อนเลยนี่ปุ๊บเข้าไปมันก็เป็นบรรยากาศปกติวันหนึ่งนะคะจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีนักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์วันนั้น 19 ตุลาคม 2025 ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฉากการปล้นระดับโลกทันทีค่ะวินาทีประวัติศาสตร์มากฉันก็อยากอยู่นะแต่ไม่ได้อยู่ก่อนจะถึงเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งเลียบแม่น้ำแซนไปแบบปกติชิลมากไปจอดอยู่ตรงมุมตึกของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์
ก็ตรงนี้แหละค่ะที่บอกว่าโจรเข้าไปจอดเสร็จปุ๊บก็เลื่อนบันไดขึ้นมาพาดป๊าดไปตรงหน้าต่างหลังจากนั้นนะคะก็มีชาย4คนสวมหน้ากากค่ะก็ปีนขึ้นไปบนบันไดเลยค่ะพอปีนขึ้นไปเสร็จปุ๊บทำอะไรก็ควักเครื่องเจียนกระจกออกมานะคะทำการมืดตัดกระจกเลยค่ะซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าภาพกระจกของพิพิธภัณฑ์ที่มันถูกตัดเนี่ยมันคลีนคัทมากค่ะแปลว่าตัดตรงเป๊ะเลยใช้เครื่องเจียนนี่แหละค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกภายหลังนะคะว่าการที่คนร้ายใช้เครื่องเจียนกระจกเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะใช่นี่คือการบุกปล้นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีเสียงมีแค่เครื่องเจียนกับแผนการที่วางมาอย่างดีแล้วแค่นั้นเลยแล้วพอคนร้ายเนี่ยสามารถที่จะตัดกระจกตรงนี้สำเร็จนะคะก็ทะลุเข้าไปในแกลเลอรี่ที่มันแบบเชื่อมกันได้เลยแกลเลอรี่ที่มันเชื่อมต่อกับตรงเนี้ยชื่อว่า Apollo Gallery ค่ะเป็นแกลเลอรี่ที่ระยิบระยับไปด้วยมงกุฎอุปกรณ์สมบัติของราชวงศ์ฝรั่งเศสค่ะใช่สมบัติแสนสวยที่ประกอบไปด้วยเพชรเป็นพันๆเม็ดที่มันดึงดูดให้นักท่องเที่ยวหลายล้านคนจะต้องมาเห็นกับตาตัวเองที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถึงจุดเนี้ยบางคนคิดว่าเฮ้ยการที่จะปล้นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกอย่างเงี้ยมันจะต้องเงียบต้องเบาต้องไม่มีเสียงอะไรเลยใช่ปะแต่การที่คนร้ายอ่ะเอาเครื่องเจียนกระจกอ่ะมาเจียนดังจืดเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องเป็นจุดอ่อนแน่ๆเพราะว่าพอเจียนกระจกปุ๊บนะมันมีเสียงเจียนกระจกออกมามันจะต้องทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์แบบไหวตัวจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้แน่นอนแต่ไม่ใช่ปรากฏว่าการเจียนกระจกไม่ใช่จุดอ่อนของแผนค่ะเสียงที่ออกมาจากการเจียนกระจกเป็นส่วนหนึ่งของแผนเพื่อที่คนร้ายนะคะอยากให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรู้ตัวค่ะและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมิชชั่นที่1 complete คือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์พอมีคนที่ได้ยินเสียงเจียนกระจกนี้เกิดขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ปฏิบัติตาม procedure หรือว่าลำดับขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยแบบเข้มงวดทันทีแต่ต่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์แบบระดับชาติเก็บสมบัติแบบเลอค่าอะไรใดๆก็ตามคำว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับ1ไม่เคยเป็นสมบัติค่ะสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับ1ในมาตรการรักษาความปลอดภัยทั่วโลกคือชีวิตคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยต้องอพยพคนออกก่อนแล้วค่อยมาดูแลสมบัติค่ะและสิ่งนั้นเกิดขึ้นใช่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอพยพนักท่องเที่ยวออกไปก่อนสิ่งนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรู้คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยรู้และคิดว่าคนร้ายก็รู้เหมือนกันและมิชชั่นที่2 completeเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้อพยพนักท่องเที่ยวทั้งหมดออกไปคนร้ายก็ใช้จังหวะนี้แหละค่ะบุกเข้าไปเพื่อหยิบสมบัติเลยคนร้ายเนี่ยเดินเข้าไปเลยนะคะที่ Apollo Gallery ซึ่งเป็นที่จัดแสดงสมบัติของราชวงศ์ฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็คือในยุคศตวรรษที่ 19ในจำนวนนั้นที่เอาไปได้มีอะไรบ้างมีสร้อยคอมรกตค่ะสร้อยคอมรกตเส้นนี้ประกอบไปด้วยมรกตเม็ดแบบใหญ่มาก32เม็ดนะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยเพชรอีกแบบเป็นพันเม็ดส่วนความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสร้อยมรกตเส้นนี้คือเป็นสร้อยที่จักรพรรดินโปเลียนมอบให้กับมเหสีองค์ที่2ของพระองค์นะคะแมรี่ลุยส์คือตอนนั้นก็เป็นช่วงต้นปี 1800 ค่ะส่วนอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ก็ขู่แบบสวยมากค่ะเป็นสร้อยแซฟไฟร์นะคะเป็นไพลินสีน้ำเงินค่ะก็ประกอบไปด้วยเพชรทั้งหมด631เม็ดนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแซฟไฟร์สีน้ำเงินค่ะแล้วความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสร้อยเส้นนี้ก็คือเป็นสร้อยที่พระนางแมรี่อิเมลี่เคยสวมใส่ค่ะต่อมานะคะเป็นเข็มกัดเพชรรูปโบแล้วก็เป็นแบบเพชรระยะน่ารักสวยมากๆซึ่งเข็มกัดเพชรรูปโบอันนี้นะคะประกอบไปด้วยเพชรเนี่ยราวๆ 2,500 เม็ดค่ะเคยเป็นของจักรพรรดินียูจีนีซึ่งเป็นภรรยาของจักรพรรดินโปเลียนที่3ค่ะแต่ว่านอกจากนี้เนี่ยคือทรายไม่มีข้อมูลว่าปล้นอะไรไปอีกนะคะแต่ตามรายงานก็คือคนร้ายสามารถที่จะปล้นสมบัติไปได้ทั้งหมด8ชิ้น
เวลาในการปล้นก็แค่เกือบ4 นาทีแค่นั้นเองค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยคนร้ายอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะปล้นแค่8 ชิ้นนะคะคนร้ายน่าจะตั้งใจปล้นทั้งหมด9 ชิ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพบมงกุฎทองคำของจักรพรรดินียูจีนีซึ่งน่าจะเป็นชิ้นที่9ที่คนร้ายอยากจะเอาไปด้วยแต่เอาไปไม่ได้คือบังเอิญว่าหล่นไปตรงข้างทางซึ่งมงกุฎก็ได้รับความเสียหายด้วยถามว่ามงกุฎอันนี้ปังขนาดไหนก็เป็นมงกุฎทองคำนะคะประกอบไปด้วยเพชร 1,354 เม็ดแล้วก็มรกตเบ้งๆอีก56 เม็ดค่ะก็ปังมากๆอยู่ส่วนตอนที่คนร้ายหลบหนีออกไปนะคะเส้นทางการหลบหนีก็คงจะคำนวณกันมาอย่างดีแล้วค่ะแต่ว่าถามว่าใช้อุปกรณ์อะไรใช้สกูตเตอร์2 คันนะคะ4 คนก็คือขึ้นสกูตเตอร์แล้วก็วิ่งหายไปในการจราจรอันจอแจของปารีสแล้วก็กลืนหายไปเลยค่ะจับไม่ได้ซึ่งตอนก่อนจะออกไปนะคะคนร้ายมีความพยายามในการที่จะจุดไฟเผารถบรรทุกที่เอามาด้วยแต่บังเอิญว่ามีเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยไปพบเจอก่อนก็เลยสามารถที่จะระงับไฟเอาไว้ได้ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นคือพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ก็คือโดนซีลปิดมิดเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ทหารอะไรเนี่ยเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อยู่ตรงแบบบริเวณพีระมิดส่วนนักท่องเที่ยวก็คือไปยืนถ่ายรูปกันอยู่หลังเทปของตำรวจค่ะก็คงตื่นเต้นแหละแต่คือจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์โดนปล้นครั้งก่อนคือปล้นแบบรูปโมนาลิซาไปเลยก็คือตอนปี 1911 ค่ะรูปภาพโมนาลิซาเนี่ยถูกขโมยไปโดยพนักงานชาวอิตาลีของพิพิธภัณฑ์นะคะชื่อว่านายวินเซนโซเพรูเจียค่ะแล้วคือปล้นไปตั้งแต่ปี 1911 ใช่ป่ะหายไปเลยจาก2 ปีกลับมาอีกทีปี 1913 เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนายวินเซนโซอ่ะไปทำอะไรมาไม่รู้แหละแต่อยู่ๆก็มาบอกว่าเจอรูปโมนาลิซาแล้วขอรางวัลที่เป็นคนค้นพบแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพอได้รับข่าวนี้จากวินเซนโซมีคนมาขอเงินรางวัลว่าเป็นคนแบบเจอรูปโมนาลิซาก็ทำการสอบสวนค่ะสอบสวนไปมาก็เลยเจอว่านายวินเซนโซนี่แหละเป็นคนปล้นโมนาลิซาออกจากพิพิธภัณฑ์ไปเองก็คือโดนรับโทษนะคะส่วนเหตุผลที่วินเซนโซอ่ะทั้งที่ปล้นไปได้แล้วทำไมต้องเอามาคืนแล้วก็มาเรียกเงินรางวัลทำไมไม่เอาไปขายอ่ะผู้เชี่ยวชาญบอกงี้ค่ะว่าเพราะว่าวินเซนโซอ่ะขโมยรูปโมนาลิซามันมีรูปเดียวในโลกเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปขายนะมันต้องไปขายในสภาพที่ยังเป็นรูปภาพโมนาลิซาเท่านั้นมันถึงจะได้แบบเงินได้มูลค่าแบบสูงใช่ปะแต่วินเซนโซจะเอาโมนาลิซาไปขายปุ๊บข่าวกระจายทันทีคือมันขายไม่ได้เก็บไว้2 ปีทำอะไรกับรูปนี้ไม่ได้ขายก็ไม่ได้ขายตลาดมืดก็ไม่ได้ทุกคนจำได้ทันทีก็เลยคิดว่าแบบนี่แหละแผนที่ฉลาดสุดๆเอามาคืนพิพิธภัณฑ์โดยการขอแบบเงินรางวัลแทนก็ไม่ได้ไงก็โดนสอบสวนแล้วก็ปรากฏว่าโดนจับได้แล้วก็มีตอนปี 1998 อีกที่มีรูปภาพหนึ่งโดนขโมยออกไปค่ะแต่ว่าตอนนั้นปี 1998 เนี่ยรูปที่โดนขโมยออกไปคือไม่เคยได้คืนกลับมาอีกเลยนะแต่ใดๆการปล้นครั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็เป็นการปล้นรูปภาพซึ่งยังไม่เคยมีครั้งไหนที่แบบเป็นการปล้นสมบัติทีละเยอะชิ้นเท่าครั้งนี้เลยส่วนถามว่ามูลค่าของสมบัติที่โดนปล้นออกไปคราวนี้มูลค่าเท่าไหร่ที่แน่ๆคือมันเป็นเพชรหลายพันเม็ดแล้วก็อัญมณีเม็ดใหญ่ๆเป้งๆอีกหลายเม็ดแต่รัฐบาลฝรั่งเศสบอกงี้ค่ะว่ามันประเมินค่าไม่ได้นะเพราะถ้าจะประเมินค่าเป็นแค่มูลค่าของอัญมณีอ่ะมันไม่พอมันมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยซึ่งผู้เชี่ยวชาญในการทำคดีอะไรแบบนี้เนี่ยคดีการปล้นศิลปะที่เป็นอัญมณีนะบอกเลยว่ามีโอกาสน้อยมากที่จะได้ของพวกนั้นกลับมาหรือมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ของพวกนั้นกลับมาในสภาพเดิมเพราะการที่คนร้ายขโมยเครื่องประดับไปอ่ะมันเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินง่ายกว่าภาพวาดศิลปะเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกใช่ปะว่าตอนที่คนขโมยภาพโมนาลิซาไปอ่ะมันเอาไปแปลรูปไม่ได้ค่ะมันจะต้องถ้าจะขายมันต้องขายแบบนั้นเลยซึ่งมันยากแต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นอัญมณีไปทองก็หลอมได้เพชรก็ตัดได้อัญมณีทรงเหรอเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนได้หมดยังสามารถคงมูลค่าของมันได้คงคุณค่าทางประวัติศาสตร์คงไม่มีแหละแต่ว่าด้วยความที่อัญมณีมันมีค่าโจรก็ยังสามารถที่จะแบบดัดแปลงแล้วก็ไปขายเป็นรูปอะไรก็ได้ไงที่เอาไปขายในตลาดมืดคนก็จะจำไม่ได้แหละแปลว่าอนาคตของสมบัติเหล่านี้ที่มันหายไปอาจจะสาบสูญแล้วไม่มีโอกาสที่จะกลับมาเลยก็ได้และนี่คือการตามหาสมบัติของชาติฝรั่งเศสแข่งกับเวลาในการแปลรูปซึ่งความเป็นไปได้ที่จะทันเท่ากับยากมาก
การที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์โดนปล้นครั้งนี้กลายเป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัยในประเทศฝรั่งเศสขึ้นมาเลยนะคะมีรายงานออกมาเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยเคยมีการบ่นกันออกมานะคะว่า CCTV มันไม่พอแล้วก็มีคอมเพลนออกมาด้วยว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์คือก่อนหน้านี้มีการแบบเชิญออกไปเป็นแบบร้อยตำแหน่งทำให้การดูแลความปลอดภัยในพิพิธภัณฑ์เมื่อเทียบกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาวันละประมาณ 30,000 คนมันไม่เพียงพอแล้วก็มีข่าวด้วยนะคะว่าสัญญาณเตือนภัยแบบท้องถิ่นตรงบริเวณนี้มันเสียมาเป็นสัปดาห์แล้วไม่รู้ว่าเสียด้วยความแบบบังเอิญหรือว่าเสียด้วยการแบบคนร้ายเป็นคนทำให้เสียหรือเปล่าหน่วยสืบสวนเชื่อว่าการปล้นครั้งนี้เนี่ยเกิดจากองค์กรอาชญากรรมมืออาชีพค่ะเป็น Organized Crime Network เลยที่มีคนจัดตั้งขึ้นอย่าง professional แล้วก็กำลังมีเป้าหมายนะคะไปยังวัตถุศิลปะหมายความว่าพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกและการที่มาปล้นลูฟร์นี่ก็คือการส่งข้อความที่มันแบบบูใหญ่มากของโลกว่าการปล้นเริ่มต้นขึ้นแล้วนะระวังซึ่งมานูเอล มาคารงประธานาธิบดีของฝรั่งเศสประกาศเลยว่าจะทำทุกวิถีทางในการที่จะจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าการโจรกรรมพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นการโจมตีมรดกที่เรารักและหวงแหนเพราะว่านี่คือประวัติศาสตร์ของชาติเราส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในวันนั้นนะคะนอกจากจะมีคนที่คิดแบบว้าวตื่นเต้นจังเลยเราได้อยู่ในซีนประวัติศาสตร์ของการปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นี่คือการปล้นระดับโลกมันก็ยังมีนักท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งนะคะที่คิดเหมือนกันนะคะว่าความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นี่มันอีหยังวะเพราะเอาจริงๆพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มันควรจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยระดับต้นๆของโลกส่วนความคิดเห็นเรื่องช่องโหว่ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มีคนเข้าไปปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้เนี่ยนะคะคริสโตเฟอร์ มาริอาเนลโลทนายความที่เชี่ยวชาญด้านการกู้คืนงานศิลปะบอกว่าช่องโหว่มันมีอยู่หลายจุดที่มันบังเอิญเกิดขึ้นในวันนี้อย่างเช่นว่าตอนนี้นะพิพิธภัณฑ์ลูฟร์กำลังอยู่ในระหว่างปรับปรุงเพราะฉะนั้นมันจะมีการก่อสร้างอยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์วันนั้นมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดความหละหลวมแล้วคนก็เข้าใจว่ารถบรรทุกนั้นเข้ามาทำงานในพิพิธภัณฑ์แต่คริสโตเฟอร์บอกว่าแต่มันก็มีจุดนะว่าคนงานก่อสร้างเอารถบรรทุกเข้ามาในพิพิธภัณฑ์หลัง 9 นาฬิกามันก็น่าจะแล้วเปล่าว่าแบบใช่หรอมันปกติไม่น่าใช่นะช่องโหว่อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้น่าจะเป็นช่องโหว่ที่ไม่มีใครคิดถึงมานานแล้วแหละคือสมบัติล้ำค่าขนาดนั้นที่ถูกขโมยไปได้อย่างที่บอกว่าตัดหน้าต่างปุ๊บเชื่อมกับอพอลโลแกลเลอรี่เลยแปลว่าสมบัติเหล่านั้นตั้งอยู่ใกล้หน้าต่างมากเกินไปค่ะซึ่งคริสโตเฟอร์บอกว่าหน้าต่างมันคือจุดอ่อนไหวถ้ามีอุปกรณ์ที่เหมาะสมมันงัดได้เลยและใช่โจรนำอุปกรณ์ที่เหมาะสมมาด้วยในวันนั้นค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญที่ทำการสืบสวนในฝรั่งเศสก็บอกเลยนะคะว่าถ้าในประเทศคุณมีพิพิธภัณฑ์ที่บรรจุสมบัติล้ำค่าแบบนี้เอาไว้และคุณไม่มีงบประมาณในการรักษาความปลอดภัยที่คุณมั่นใจมากพอให้พิจารณาเอาสมบัติล้ำค่าของชาติคุณลงไปในตู้นิรภัยใต้ดินได้เลยเพราะองค์กรอาชญากรรมมืออาชีพที่ว่ากำลังเล็งคุณเป็นรายถัดไปค่ะ